กับชีวิตที่ต้องทำอะไรมากมายขนาดนั้นเหนื่อยล้ากับการเดินทางไปสู่ความฝันในหัวใจเลยออกตามหามุมที่ไกลจากโลกความจริงนี้เรื่อยไปไม่เอาแล้วไม่อยากช้ำไม่อยากมีเลยสักบาดแผลไม่นานก็พบเจอที่คนดีๆเข้าไปในซอกหินนอนหลับไม่แค่ไม่เคยได้ยินอะไรที่มันดังรอบกายความหมายชีวิตที่ได้แค่ฝันมันนานไว้ยิ่งใหญ่เรื่องคนนั้นยังทิ้งไปได้เลยแม้เธอมองทางใดๆก็ดูดีสายตาดูสิ้นหวังแต่ฉันยังเชื่อมั่นว่าเธอจะเดินไปสู่ความฝันไม่นานจะเจอเส้นทางที่ได้ด้วยกุหลาบที่เธอเป็นคนร้อยล้านนาเชื่อคำตามที่พระองค์ได้เคยบอกไว้ทำสนุกเข้าไว้ทำตามใจที่คิดเป็นคนร้อยล้านนาเชื่อคำตามที่พระองค์ได้เคยบอกไว้ทำอยากให้คนทั้งหลายดีสุขไม่ทุกข์ร้อนคำสอนไม่เคยทำร้ายร้องให้ดื่มสนุกเข้าไว้ทำตามใจที่คิดไม่มีใครจะรู้ชีวิตนี้นานเท่าไรหากมีความทุกข์ก็คงจะลืมมันไปทิ้งไปก่อนที่เราจะตายไม่ว่าใครผู้คนทั้งหลายก็รักในโลกใบนี้ความจะเปลี่ยนจะบางแค่ไหนเดินต่อมันยังไม่สายมาถ้ามาจะไกลแค่ไหนก็ต้องก้าวเดินอยากเป็นคนที่ดียิ้มหัวเราะได้เหมือนอย่างใครเขาไม่ใช่แค่เราทุกคนก็ล้วนต้องการความสุขทั้งนั้นเลยแต่ความเจ็บช้ำที่